นะครับวันนี้เรามาซ่อมเจ้าลำโพงตัวนี้กันนะครับนี่มาอีกหนึ่งอาการนะครับ FC ส่งมา2ตัวเลยนะครับอาการจะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะถ่ายดูตัวที่แกะไว้ให้นะครับอันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับสวัสดีครับเนี่ยคลิปนี้อันนี้ผมแกะแล้วนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันก็จะเหมือนกันนะครับนี่คือแกะคำแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมันก็จะมีแบตนี่แบตมันนี่ผมแยกก่อนอันนี้แบตมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะแต่มันห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับแต่ที่ผมแกะแบตมันออกมาเพราะผมสันนิษฐานว่าแบตมันน่าจะเสื่อมนะครับก็คืออะไรครับนี่ก็คือว่าแบตตัวเนี้ยพอถอดแบตเข้ามามันไม่มีไฟเลยพอมันไม่มีไฟเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่มีไฟแล้วก็ต้องมาทำการกระตุ้นพอดีผมลองกระตุ้นแล้วใช้เครื่องกระตุ้นแบตนี่แบตทิ้งไว้เนี่ยเหมือนไฟมันไม่มีการเคลื่อนไหวมันไม่เข้าหรือไงนะครับหรือเข้าน้อยมากพอตอนเรากระตุ้นอยู่หรือตอนชาร์จข้างนอกบอร์ดตัวนี้นะเพราะเรายังก็ไม่รู้ว่าพอชาร์จผ่านตัวเนี้ยมันชาร์จไม่เข้านะครับมันก็พิดแบบไม่เข้าเพราะว่าแบตเนี้ยไม่มีไฟแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าบอร์ดตัวเนี้ยชุดชาร์จตัวเนี้ยเสียด้วยหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เราก็ต้องมาหาสาเหตุทีละจุดอันดับแรกเราต้องพุ่งมาเป้าที่แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่มันก็จะมีแผงวงจรเนี่ยแผงวงจรมันจะอยู่นี่ครับผมปิดไว้แล้วเนี่ยมันจะมีแผงวงจรอยู่แบบนี้ครับเดี๋ยวนี้ผมจะบอกให้ฟังนี่ผมทำอะไรอันนี้เดี๋ยวจะให้ทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีแผงวงจรแบบนี้อยู่นี่ครับแล้วก็ต่อเป็นขั้วบวกขั้วลบอะไรครับแล้ววัดไฟมันต้องได้ 7.4 ถึง 8 โวลต์ครับประมาณนี้นะครับปรากฏว่าแบตลักษณะนี้จะต่อแบบขนานเห็นไหมจะต่อขนาน4 ก้อนก็จริงอ่ะแต่มันใช้ไฟแค่ 7.2 เพราะว่ามันเอา2 ก้อนนี้มาขนานกันมันก็อยู่ไฟเท่าเดิมแต่แอมป์เพิ่มขึ้นมันก็ได้ 5,000 มิลลิแอมป์นะอันนี้ก็ไฟเท่าเดิมแอมป์เพิ่มขึ้นได้ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็เอามาต่อขนานอย่างนี้อีกทีนึงไฟมันก็จะเพิ่มจาก 6.3 เป็น 7.4 โวลต์นะครับ 7.4 7.2 โวลต์ตัวเนี้ยแต่แอมป์เท่าเดิมเพราะว่าต่อขนานต่อแล้วกันต่ออนุกรมได้ไฟเพิ่มขึ้นแอมป์เท่าเดิมถ้าต่อขนานได้ไฟเท่าเดิมแอมป์เพิ่มขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับหลักการเนี่ยเสร็จแล้วก็ได้ 5,000 มิลลิแอมป์ไฟ 7.2 โวลต์แต่พอวัดไฟแล้วเนี่ยไฟไม่มีเลยพอไฟไม่มีผมก็ลองกระตุ้นลองชาร์จพอเอาสายชาร์จออกมาวัดแค่2 ก้อนนี้นะปุ๊บไฟมีแค่1 กว่าโวลต์เองส่วนอันนี้ไม่มีไฟเลยไฟไม่เข้าไม่กินไฟไม่เก็บไฟเลยสรุปเลยวิเคราะห์ได้เลยว่าไอ้เนี่ย2 ก้อนเนี่ยเสียไม่เก็บไฟตัวนี้ก็ไม่เก็บไฟเหมือนกันมันมีชาร์จไฟอยู่9 โวลต์เข้าไปแค่มีไฟมาตกค่อมอยู่แค่ 1.2 โวลต์เองเลยผมก็จะสั่งแบตของมันมาเปลี่ยนเลยแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าชุดบอร์ดตัวเนี้ยเสียด้วยหรือเปล่าผมก็เลยทำการนี่ DIY แบตขึ้นมาโดยเอาแบต1800เนี่ยใครมีก็ไปหาแกะมาตาม power bank เก่าๆได้แล้วก็ดูแบตที่มันวัดแล้วแบตมันมีไฟอยู่อันนี้แบตถึงขนาดชาร์จทิ้งไม่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วมาวัดไฟมันก็ยังอยู่อันนี้คือแบตใช้งานได้แต่ถ้าชาร์จปุ๊บแล้วหมดไวแบตเสื่อมเนี่ย2 ก้อนจะเสื่อมแล้วแน่นอนนี่ผมเอานี่มาปุ๊บแปลงต่อให้เหมือนวงจรเหมือนเดิมเลยนะครับทำให้เหมือนเดิมเลยให้ไฟมันออกที่ 7.4 โวลต์ถึง 8 โวลต์เนี่ยแล้วก็ใส่บอร์ดเดี๋ยวก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อไว้เอาไว้ทดลองบอร์ดตัวนี้นี่ว่าจะว่าทดลองบอร์ดนี้เรายังไม่สั่งแบตใหม่มานะเราจะทดลองบอร์ดก่อนเราต้องทำงี้เกิดเราสั่งแบตมาใหม่เลยเนี่ยบอร์ดนี้มันเสียน่ะมันจะงานยาวเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้มาชุดแบบนี้เลยเหมือนแบตของมันเลยอย่างนี้เลยนะครับพอเรามาวัดตัวนี้ไฟออกแล้วตอนนี้ไฟออกแล้วไฟออก8 โวลต์กว่าเพราะอันนี้วัดแล้วมันได้8 โวลต์ก็ไฟออก8 โวลต์แล้วผ่านชุดบอร์ดตัวนี้นี่ครับผ่านชุดบอร์ดตัวนี้แสดงว่าบอร์ดตัวเนี้ยไม่เสียบอร์ดไม่เสียแล้วก็จบไป1 ขั้นตอนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกับบอร์ดตัวนี้นะเราก็จะมาลองกับบอร์ดบลูทูธว่ามันใช้งานได้ไหมชาร์จได้ไหมบอร์ดบลูทูธมาแล้วครับไฟอยู่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนี่ครับไฟอยู่ที่8 โวลต์นะครับ 8.3 โวลต์โอเคได้อยู่ตอนนี้เราก็ลองเปิดเลย
จะดูว่าบอร์ดตัวเนี้ยยังเปิดได้ไหมเพราะว่าตอนที่ผมลองตอนแรกผมลองต่อตรงแล้วมันใช้ได้นะครับปึ๊บครับเห็นไหมใช้ได้ครับตัวนี้เห็นไหมเห็นเลยเนี่ยติดแล้วสัญญาณบลูทูธทำงานแสดงว่าบอร์ดใช้ได้เดี๋ยวลองชาร์จดูชาร์จแบบเปิดเครื่องเลยก็ได้นะครับมันชาร์จได้2ทางว่าครับจะลองชาร์จเลยนะครับไฟจากอะแดปเตอร์5 โวลต์นะครับปึ๊บเนี่ยเราเสียบชาร์จกันแล้วนะครับตอนนี้มันชาร์จแล้วนะครับมันชาร์จแล้วนะแต่เรายังไม่เห็นนะครับเพราะว่าแบตมันเต็มเหมือนแบตมันเต็มอยู่นะครับแบตมันกึ่งเต็มเนี่ยมันจะเริ่มกระพริบเห็นไหมก้อนนี้จะกระพริบเห็นไหมครับเนี่ยวงจรชาร์จทำงานปกติเพราะว่าอะแดปเตอร์ที่ชาร์จผมมันมีไฟโชว์ตัวนี้ไฟแดงมันติดแล้วแสดงว่าวิเคราะห์เบื้องต้นนี้เราก็รู้แล้วแบตตัวนี้น่าจะเสียแต่เดี๋ยวเราให้เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราลองปิดเครื่องแล้วชาร์จทัก1 ชั่วโมงนะครับว่าไอไฟตัวนี้มันจะหยุดกระพริบถ้าไฟตัวนี้เต็ม3 ดวงก็แสดงว่าวงจรชาร์จปกติเลยเป็นที่แบตโอเคนะครับเนี่ยฮะเสียบใส่ชาร์จแล้วนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสายที่มันวงจรที่มันสามารถเชื่อมต่อได้2 เครื่องอะไรนะครับเนี่ยแต่ที่ไม่ได้เสียบครับเดี๋ยวเสียบไปแล้วลองชาร์จสักชั่วโมงนะครับหรือชาร์จจนนี้เขาเต็มครับแล้วก็จะมาลองกันดูอีกทีหนึ่งครับแต่ตอนนี้วงจรชาร์จน่าจะใช้ได้ครับแต่ต้องลองชาร์จดูนานๆนะครับโอเคครับแล้วก็ลองใช้ดูให้หมดก็ลองชาร์จใหม่ว่ามันโอเคไหมถ้าโอเคเราจะได้สั่งแบตเตอรี่ชุดใหม่มาหรือยังไงว่ากันอีกทีนะฮะกำลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยDIY นี่ครับใส่เนี่ยอันนี้เราก็ต้องพันแบบนี้ครับเพราะใครลงทุนหน่อยก็ซื้อไอ้ตัวเนี้ยมันมีขายอยู่นะครับซื้อไม่ได้แต่เราไม่ได้ใช้บ่อยไงแล้วก็ทางเก่าห่อแล้วเราใช้เทปพันสายไฟพันได้นะครับนี่แบตข้อข้างในสำคัญที่ข้างในครับข้างในขอเป็นแบตใหม่ก็โอเคแล้วครับเอกก็เนี่ยกับประมาณนี้ครับ DIY แบต8อะไรนะ8618650ครับเพื่อใช้กับลำโพงบลูทูธนะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยรุ่นเนี้ยหาแบตไม่ได้ครับไม่มีแล้วก็ต้องมาดัดแปลงเอาโดยใช้บอร์ดเก่าของเขานะครับโอเคก็ไฟเท่าเดิมวันนี้ได้ไฟมากกว่าเดิมเลยได้ไฟมาตอนนี้ชาร์จเต็มอยู่ที่8.3.4 โวลต์นะครับแล้วก็มาประกอบแล้วครับเพราะที่ลองทำเทสดูนะมันโอเคครับสรุปว่าเป็นที่แบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่ไม่มีขายแล้วก็ต้องซื้อเป็น4 ก้อนมาแล้วแปลงย้ายบอร์ดมาใส่เอาครับสร้างขึ้นมาครับพูดง่ายๆโอเคนะครับเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับก็แนะนำครับถ้าใครใช้รุ่นนี้พอเลิกจากเราใช้แล้วถึงว่าแบตยังไม่ยุบก็จริงขอให้เราชาร์จให้เขาไฟเขาหายพี่ให้เขากลับมาเต็มเหมือนเดิมครับพูดง่ายๆอย่าไปใช้จนเยอะมันจะชาร์จนานครับชาร์จเป็นวันๆนะครับเพราะพวกนี้จริงๆแล้วมาตรฐานของมันก็คือ8 ชั่วโมงครับนี่ถ้าเครื่องใช้นานๆแล้วก็อาจจะกว่าครับอาจเป็นวันได้นะครับ10 ชั่วโมงกว่าได้ครับครับตอนนี้เราก็เชื่อมต่อผ่าน USB ครับเนี่ยนะผ่าน USB นะครับเป็น MP3 อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟสีเขียวผมเพิ่งรู้กันเนี่ยโอเคครับก็ตัวที่แปลงแบตไปก็โอเคใช้ได้นะครับแบตมาชาร์จเต็ม3 จุดเห็นไหมครับแล้วก็ลองใช้ไปหมดเที่ยวแล้วก็ชาร์จกลับมาก็โอเคครับเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเหลือประกอบไปอันใช้ได้แล้วขอประกอบก่อนนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับแปลงแบต DIY ลำโพงบลูทูธนะครับก็สวัสดีครับ